Thank you. สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ vase กันนะครับ vase ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase ที่เราใช้ทำอาหารนะครับ ก็คือเราจะใช้ vase ที่เป็น vase แบบนี้นะครับ vase แบบนี้ก็คือ vase
We'll be right back.